น้ำเขาก็จะไม่พุ่งไปข้างหน้าน้ำเขาจะไม่บานน้ำพุ่งออกมาปุ๊บพุ่งแรงไป2 เมตรเลยนะคะเนี่ยถูกเด็ดกิ่งมาไปอัดปุ๋ยอัดนมเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสเขาจะน็อกตายหมดเลยนะทุกๆคนที่ทำเกษตรนะคะทำต้นไม้ปลูกดอกไม้หรือว่าปลูกผักทุกบ้านเลยนะคะจะต้องมีสิ่งนี้ค่ะก็คือบัวรดน้ำนะคะบัวรดน้ำเนี่ยมีที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมี2 ประเภทนะคะก็คือมีแบบเป็นพลาสติกแล้วก็มีแบบเป็นสังกะสีเคลือบแบบนี้นะคะก็คือแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบเก่านะคะเดี๋ยวนี้เขาก็จะทำเป็นพลาสติกออกมากันหมดแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะทำง่ายกว่านะคะถ้าเป็นแบบเนี้ยเป็นช่างสมัยเก่าทำเนี่ยเขาก็จะมีการบัดกรีนะคะเนี่ยค่ะการเอาสังกะสีมาม้วนแล้วก็เชื่อมต่อด้วยการบัดกรีนะคะบัดกรีด้วยหัวแรงด้วยตะกั่วตรงนี้วันนี้เราจะมา DIY บัวเก่าๆแบบเนี้ยให้มารดน้ำหมักได้นะคะแล้วก็สามารถพุ่งแรงไปไกลเป็นเมตร2 เมตรเลยนะคะเนี่ยพลังจะเกิดพลังที่ว่าพุ่งออกไปได้เยอะเพราะว่าน้ำเขาออกไปได้แรงเขาไม่ดันนะคะวันนี้เราจะมา DIY บัวนะคะเพื่อที่จะเอาไปรดน้ำหมักที่หรือว่าน้ำอะไรก็ได้ที่ว่ามีเศษผงจะเป็นน้ำในคลองเนี่ยเราอาจตักขึ้นมาก็อาจจะมีเศษผงอยู่นะคะวันนี้เราก็มาทำการ DIY นะคะก็จะมีช้อนแกงเรานะคะช้อนแกงเก่าๆที่เราทิ้งแล้วนะคะเป็นช้อนสแตนเลสแบบนี้นะคะยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะคะช้อนอันนี้มันจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ด้วยนะคะช้อนแกงด้ามสั้นๆแบบนี้นะคะไม่เอาแบบด้ามยาวนะคะเป็นด้ามสั้นๆแบบนี้เพราะอะไรคะเพราะว่าช้อนแบบนี้เขาจะมีขนาดใหญ่กว่านะเป็นหลุมที่เหมาะที่เราจะรดน้ำนะคะมีเคเบิลไทป์นะคะเคเบิลไทป์เป็นสายรัดหรือใครจะใช้ลวดก็ได้นะคะใช้ลวดก็แข็งแรงดีนะคะแน่นดีนะใช้ลวดก็ได้หรือจะใช้เคเบิลไทป์ก็ได้นะใช้เคเบิลไทป์ก็ได้เราก็จะเนี่ยวิธีง่ายๆเลยนะคะเราก็จะเอาช้อนนี่นะคะมาเนี่ยมาวางข้างล่างนะคะเนี่ยข้างล่างของบัวนะคะไม่ใช่ใส่เข้าไปในรูนะคะไม่ใส่เข้าไปในรูนะคะถ้าใส่เข้าไปในรูเราจะมัดไม่ได้นะคะให้เราวางซ้อนข้างล่างแบบนี้นะคะความห่างนะความห่างจากปลายบัวกับช้อนเนี่ยให้พอดีนะคะถ้าชิดเกินแบบนี้นะคะถ้าเข้ามาชิดแบบนี้เนี่ยน้ำเขาจะพุ่งไม่แรงนะคะถ้าเรายิ่งชิดนี่น่าจะพุ่งใส่หน้าเราเลย ถ้าเราเอามาชิดเนี่ยพอน้ำวิ่งออกมาปุ๊บมาถึงช้อนเนี่ยมันจะพุ่งใส่หน้าเรานะคะแล้วเราก็ขยับออกไปเพื่อให้เขามีแรงส่งหน่อยนึงนะคะแล้วก็ดูให้ตรงนะคะให้ตรงอย่าให้เอียงไปเอียงมานะวางอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ใช้สายเคเบิลเนี่ยรัดเข้าไว้เลยค่ะขนาดนี้เนาะนี่แน่นแล้วนะเนี่ยแน่นเลยเดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้งานกันเลยนะคะนี่แหละเดี๋ยวเราแต่งตรงนี้ให้สวยนิดนึงตัดตรงนี้ออกเราก็จะได้บัวรดน้ำนะคะเอาไว้ใช้นะคะเนี่ยไว้ใช้แบบไม่ต้องใช้ฝักบัวแล้วนะคราวนี้เราจะไปรดน้ำต้นไม้ใหญ่เล็กๆเอาไปรดกองปุ๋ยนะโหสบายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะนี่เลยค่ะเราก็จะมาใช้บัวรดน้ำของเราเนี่ยตักลงไปในถังแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมารดให้ดูเลยนะคะว่าเขาจะออกลักษณะไหนนะคะนี่เลยค่ะบานแบบนี้เลยค่ะ สำหรับแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายที่เราปลูกใหม่ๆแบบนี้นะคะเนี่ย
ปลูกได้2 วัน3 วันเขายังไม่แตกนะถึงแม้ว่าใบเขาจะสดชื่นขึ้นแล้วแต่เขายังไม่มีรากนะคะต้องรอให้ถึง10 วันขึ้นไป15 วันนะคะเราถึงจะรดน้ำหมักรดผงชูรสหรือว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรลงไปนะคะถ้าเราใส่ตอนนี้นะคะเขายังไม่แข็งแรงเขากำลังอยู่ในช่วงเหมือนเรากำลังจะฟื้นไข้หรือเราป่วยมานะคะถูกเด็ดกิ่งมาป่วยมาเนี่ยกำลังฟื้นตัวเนี่ยถ้าเราไปอัดปุ๋ยอัดนมจะเป็นนมจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังจะเป็นผงชูรสอะไรก็ตามเขาจะน็อกนะคะเขาจะน็อกตายหมดเลยนะคะนี้นะคะเน้นย้ำนะคะคุณนายไอเดียเน้นย้ำเพราะว่ามี FC บอกว่าเอาไปสับหวานแล้วไม่ขึ้นเพราะว่าเขาไปเอาน้ำปุ๋ยลดลงไปนะคะเนี่ยเราอย่าพึ่งลดนะคะอันนี้นะคะอย่าพึ่งลดนะฝากกดติดตามช่องคุณนายไอเดียเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดตรงนี้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย